นานมาแล้วบนสวรรค์ชั้นฟ้าที่เป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายที่นั่นได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เหล่าเทวดาชั้นสูงต้องหันกลับมาใส่ใจเทวดาชั้นต่ำมากขึ้นเพราะบนสวรรค์ชั้นฟ้านั้นเหล่าเทวดาและนางฟ้าต่างก็มีการแบ่งชนชั้นโดยมีเทพองค์อินเป็นใหญ่ที่สุดและลดหลั่นกันลงมาตามลำดับชั้นส่วนเทวดาที่เป็นเทพชั้นต่ำบนสวรรค์ก็คือเหล่าเทวดารับใช้ที่ต้องคอยดูแลเหล่าเทวดาและนางฟ้าในชนชั้นต่างๆซึ่งเทวดาและนางฟ้าที่อยู่ในชนชั้นต่ำต่างก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตนเองต้องทำบางองค์ที่มีนายดีบรรดาเทวดาและนางฟ้ารับใช้ก็โชคดีไปก็จะได้อยู่อย่างสุขสบายตามชนชั้นวรรณะของตนเองแต่ถ้าได้รับใช้เทวดาหรือนางฟ้าบางองค์ที่ไม่ค่อยเป็นธรรมนักหรือไม่ค่อยมีความเมตตาเทวดาและนางฟ้ารับใช้ก็อาจจะต้องอยู่แบบทุกข์ใจเช่นกันส่วนบนสวรรค์ชั้นฟ้าในชั้นที่ 4นั้นก็มีเทวดาชั้นต่ำอยู่2 องค์ที่เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งสองมีชื่อว่าฤทธีและฤทธาทั้งฤทธีและฤทธาต่างก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นมนุษย์และตอนที่ยังเป็นมนุษย์กันอยู่นั้นทั้ง2 คนก็เป็นคนที่ต่ำต้อยไม่ได้มีฐานะทางสังคมอะไรคือต่างก็ยากจนและกำพร้าพ่อแม่ทั้ง2อาศัยอยู่ในวัดโดยมีหน้าที่คอยดูแลวัดวาอารามและพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดจนกระทั่งเติบใหญ่ทั้งฤทธีและฤทธาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นและพยายามทำบุญสุนทานเท่าที่ตัวเองจะทำได้จนกระทั่งแก่เฒ่าทั้งคู่ก็ได้สิ้นลมในวัดที่อาศัยอยู่มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กนั่นเองและด้วยอำนาจบุญที่ทั้งสองพยายามกระทำมาตลอดทั้งชีวิตทำให้ทั้งคู่ได้ไปจุติบนสวงสวรรค์แต่ถึงแม้จะได้เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าทั้งคู่ก็เป็นได้เพียงแค่เทวดาที่มีวรรณะต่ำที่สุดในสวรรค์และได้ทำหน้าที่เป็นเทวดารับใช้ซึ่งเทวดาที่เป็นเจ้านายของฤทธีนั้นเป็นเทวดาที่มีความเมตตาปราณีส่วนฤทธากลับโชคร้ายกว่าฤทธีเพราะเขาได้เป็นเทวดารับใช้เทวดาองค์หนึ่งที่ไม่น่ารักและเอาแต่ใจตนเองฤทธามักจะมานั่งระบายความในใจให้เพื่อนฟังอยู่เสมอและมักจะถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงได้โชคร้ายไม่ได้รับใช้เทวดาอย่างเช่นนายของฤทธีข้าละแปลกใจนักฤทธีเรา2 คนอุตส่าห์ทำบุญสุนทานมาตลอดในตอนที่เป็นมนุษย์ข้านั้นหวังว่าผลบุญของข้าจะทำให้ข้าได้เป็นเทวดาที่สุขสบายแต่พวกเรากลับได้เป็นแค่เทวดารับใช้ข้าละไม่เข้าใจจริงๆอย่าคิดมากเลยดีแค่ไหนแล้วที่เราได้มาสวรรค์ไม่ได้ตกนรกจะเป็นเทวดาแบบไหนก็ช่างเถอะอย่างน้อยเราก็มีคำว่าเทวดานำหน้านะก็จริงของเจ้าผู้มีบุญย่อมได้เป็นเทวดาผู้ที่มีบุญมากยิ่งกว่าก็ย่อมเป็นเทพองค์อินปกครองเหล่าเทวดานางฟ้าและเป็นผู้ปกครองสวรรค์นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเราทำบุญมาแค่นี้ผลบุญส่งมาแค่นี้ให้ยอมรับด้วยใจยินดีและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเถิดทุกครั้งที่ฤทธามาระบายความในใจกับฤทธีเขาก็จะกลับไปทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและคิดถึงคำพูดที่เพื่อนบอกอยู่เสมอแล้วทั้งคู่นั้นต่างก็ทำหน้าที่ของตนอย่างไม่ขาดตกบกพร่องและที่บนสวงสวรรค์ใน1 เดือนเหล่าเทวดาชั้นสูงจะต้องเข้าไปพบปะกับเทพองค์อินเพื่อรายงานความเป็นไปบนสวรรค์ตามพื้นที่ที่ตนเองได้รับผิดชอบและเทวดาที่เป็นนายของฤทธีก็เป็นหนึ่งในเทวดาที่ต้องไปกราบทูลเรื่องราวต่างๆให้กับท่านเทพองค์อินและทุกครั้งที่ไปเข้าเฝ้าเทพองค์อินฤทธีก็จะต้องติดตามไปด้วยเพื่อคอยดูแลรับใช้และอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆโดยสิ่งแรกที่ฤทธีจะต้องทำนั่นก็คือการตักน้ำล้างเท้า
ให้กับเทวดาที่เป็นเจ้านายและเช็ดทำความสะอาดจนเรียบร้อยหลังจากนั้นเทวดาที่เป็นเจ้านายจึงจะเดินเข้าไปในส่วนประทับของเทพองค์อินและครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อไปถึงฤทธีก็ถอดรองเท้าของเจ้านายออกแล้วเขาก็ตักน้ำล้างเท้าให้อย่างระมัดระวังเมื่อล้างจนสะอาดแล้วเขาก็นำผ้าออกมาซับเท้าจนแห้งและสวมรองเท้าให้เหมือนเดิมพร้อมกับก้มศีรษะทำความเคารพเทวดาผู้เป็นเจ้านายนั้นมองฤทธีอย่างเมตตาเขาเอ่ยขอบคุณฤทธีและเหตุการณ์บ่าวรับใช้นายในครั้งนี้ก็อยู่ในสายตาของเทพองค์อินด้วยความบังเอิญเทพองค์อินรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ฤทธีแสดงออกเพราะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ฤทธีได้กระทำนั้นออกมาจากใจจริงๆแม้จะเป็นหน้าที่ที่ต่ำต้อยที่สุดแล้วแต่ฤทธีก็ใส่ใจและกระทำด้วยความเต็มใจเทพองค์อินจึงรู้สึกชื่นชมและอยากจะรู้จักกับฤทธีเมื่อเทวดาที่เป็นนายของฤทธีได้เข้าเฝ้าเทพองค์อินก็แจ้งว่าต้องการจะรู้จักกับเทวดารับใช้ของเขาฤทธีจึงถูกนำตัวเข้าไปในชั้นระโหฐานด้านในอันเป็นที่ประทับของเทพองค์อินข้าพระองค์ฤทธีพะยะค่ะหลังจากที่ได้คุยกันเทพองค์อินก็ยิ่งถูกใจฤทธีและได้ขอตัวฤทธีเอาไว้เพื่อเป็นเทวดารับใช้ในที่ประทับซึ่งสิ่งนั้นทำให้เทวดาที่เป็นนายของฤทธีรู้สึกยินดีมากเพราะเขารู้ว่าถ้าเทพองค์อินถูกใจเทวดาองค์ใดนั่นหมายความว่าเทวดาองค์นั้นมีคุณสมบัติของการเป็นเทวดาที่ครบถ้วนและมีโอกาสสุขสบายบนสวรรค์ชั้นฟ้าตลอดไปเทวดาที่เป็นนายของฤทธีจึงรีบยกฤทธีให้กับเทพองค์อินทันทีและฤทธีก็ได้แสดงความเคารพเทวดาผู้เป็นนายพร้อมกับเอ่ยขอบคุณข้าขอบพระคุณท่านมากที่ส่งเสริมข้าพระองค์แล้วข้าจะแวะไปเยี่ยมเยียนท่านเจ้าไม่ต้องขอบอกขอบใจข้าดอกสิ่งที่ท่านองค์อินมองเห็นคือความเป็นตัวเจ้าไม่ใช่เพราะข้าบอกเล่าจงรักษาความดีไว้ให้มั่นเถอะนะข้าไปก่อนละหลังจากที่ได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดเทพองค์อินและฤทธีก็ได้รู้ว่าในที่ประทับนั้นยังต้องการเทวดารับใช้อีกหนึ่งองค์เขาเลยนึกถึงฤทธาและได้แจ้งกับท่านองค์อินว่าอยากให้เพื่อนได้มาทำงานรับใช้อยู่ด้วยกันณที่ประทับแห่งนี้ซึ่งท่านองค์อินก็มิขัดข้องฤทธาจึงได้มาทำงานรับใช้องค์อินและอยู่ด้วยกันกับฤทธีฤทธานั้นรู้สึกดีใจมากที่เพื่อนได้นำพาตนเองให้พ้นจากเทวดาผู้เป็นนายที่เอาแต่ใจตนเองและเอาแต่ดุด่าว่ากล่าวเมื่อไม่ได้ดั่งใจอะไรก็จะเอะอะโวยวายท่าเดียวฤทธีเลยปรามฤทธาว่าจะเอ่ยว่าผู้ใดแต่ขอให้ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำอย่างสุดความสามารถอย่ามัวได้แต่บ่นพร่ำเพ้อเพราะเมื่อทำดีและทำเต็มที่แล้วผลที่ตามมาคือความสุขใจในสิ่งที่ได้กระทำและจะเป็นสุขโดยที่ไม่ต้องมีปัจจัยรอบด้านมาทำให้มีความสุขแต่จะสุขใจด้วยตนเองฤทธามองฤทธีอย่างชื่นชมและรับรู้แล้วว่าทำไมเทวดาที่ต้อยต่ำอย่างฤทธีถึงได้เข้าตาเทพองค์อินอีกทั้งยังช่วยเหลือเขาได้อีกด้วยเมื่อฤทธีและฤทธาได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดกับเทพองค์อินทั้งสองจึงได้รู้ว่าการเป็นเทพองค์อินนั้นไม่ได้สุขสบายอย่างที่พวกเขาคิดเพราะเทพองค์อินต้องปกครองเหล่าเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ที่ต่างก็มีนิสัยใจคอแตกต่างกันบ่อยครั้งที่เทพองค์อินต้องเหนื่อยใจกับพฤติกรรมที่ไม่ได้แตกต่างกับมนุษย์ของเหล่าชาวสวรรค์เทพองค์อินต้องคอยไกล่เกลี่ยและตัดสินคดีความและต้องคอยปกปักรักษาแผ่นดินสวรรค์ให้ปลอดภัยจากชาวยักษ์อสูรอีกด้วยซึ่งเทวดานางฟ้าที่มีบุญและได้มาจุติอย่างสุขสบายนั้นก็ไม่ค่อยได้รู้กันนักว่าที่ทุกองค์อยู่กันอย่างสุขสบายโดยที่ยักษ์อสูรไม่มารุกรานนั้นก็เพราะมีเทพองค์อินคอยปกป้องดูแลอยู่และฤทธีก็ได้รู้ว่าเทพองค์อินนั้น
ต้องคอยปกป้องอาวุธสวรรค์เพื่อไม่ให้ยักษ์อสูรมาขโมยเอาไปได้ซึ่งอาวุธนั้นดูคล้ายกับพระขันสีทองและได้วางอยู่บนแท่นอัญมณีในห้องหนึ่งเทพองค์อินนั้นได้แต่งตั้งเทวดาชั้นสูงให้คอยดูแลอยู่ทั้งสี่ด้านของห้องและพระองค์เองก็คอยสอดส่องดูแลอยู่เสมอฤทธีที่ได้มีโอกาสดูแลรับใช้องค์อินอยู่บ่อยครั้งก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธสวรรค์ว่าถ้าตกไปอยู่ในมือของยักษ์อสูรเมื่อไหร่ฟ้าสวรรค์อาจจะต้องปั่นป่วนและอาจมีศึกใหญ่เกิดขึ้นได้เพราะยักษ์อสูรนั้นต้องการจะครอบครองและเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นฟ้าภายใต้ท่าทีที่ดูละมุนอ่อนโยนและมีเมตตาของท่านองค์อินนั้นแท้จริงแล้วพระองค์ทรงมีความกังวลใจเพราะเหล่าเทวดานางฟ้ามักจะไม่สนใจสิ่งใดส่วนใหญ่ก็คิดว่าตนเองได้มาเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็จะยึดถือแต่ความสะดวกสบายแม้พระองค์จะทรงตักเตือนให้ระมัดระวังองค์เองแต่ก็ไม่ค่อยมีเทวดานางฟ้าใส่ใจกันมากนักจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อฤทธีได้ไปเข้าเฝ้าเทพองค์อินเพื่อถวายงานรับใช้ตามปกติแต่เมื่อไปถึงที่ประทับเขาก็พบกับความว่างเปล่าและรายรอบที่ประทับก็เต็มไปด้วยเทวดาชั้นสูงที่อยู่ดูแลเทพองค์อินทุกองค์อยู่ในท่าทีที่วิตกกังวลเมื่อฤทธีสอบถามจึงได้รู้ว่ามีอสูรตนหนึ่งแอบขึ้นมาบนสวรรค์และได้ขโมยอาวุธสวรรค์ไปหลังจากนั้นไม่นานเทพองค์อินก็เรียกเทวดาทุกองค์ให้เข้าไปพบและได้สั่งให้เทวดาที่คอยดูแลสวรรค์แต่ละชั้นให้ไปแจ้งข่าวแก่เทวดาและนางฟ้าทุกองค์เพื่อให้รับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นและให้อยู่กันอย่างสงบไปก่อนอย่าเพิ่งออกมาสังสรรค์หรือพบปะชุมนุมกันหลังจากนั้นเทพองค์อินก็ได้ส่งเทวดาที่มีฝีมือลงไปจัดการกับยักษ์อสูรเพื่อแย่งชิงอาวุธสวรรค์กลับมาแต่ไม่ว่าจะส่งไปกี่องค์ก็จะพ่ายแพ้กลับมาทุกครั้งและยักษ์อสูรก็ท้าทายให้เทพองค์อินลงไปจัดการกับมันด้วยตนเองซึ่งถ้าเทพองค์อินลงไปจัดการตามที่ยักษ์อสูรท้าทายนั่นก็เท่ากับว่าบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะไร้ซึ่งเทวดาที่มีฝีมือคอยอยู่ดูแลสวรรค์เหล่ายักษ์อสูรก็รอเวลาเหยียบย่ำอยู่แล้วซึ่งเทพองค์อินนั้นรู้ดีและพระองค์ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าพระองค์จะลงไปจัดการกับยักษ์อสูรเพื่อจะนำอาวุธสวรรค์กลับมาแต่เทวดาที่คอยดูแลเทพองค์อินได้คัดค้านเพื่อไม่ให้เทพองค์อินลงไปซึ่งฤทธีก็เห็นด้วยตามนั้นหลังจากที่เทพองค์อินได้ใคร่ครวญดูแล้วพระองค์ก็เลยออกประกาศให้เทวดาทุกชนชั้นได้ออกมารวมตัวกันเพื่อไปทำศึกกับเหล่ายักษ์อสูรเป็นการแสดงให้พวกมันรู้ว่าชาวสวรรค์ก็มีฝีมือแต่สิ่งที่พระองค์ประกาศออกไปกลับไม่ได้รับการตอบรับจากเทวดาบางองค์ถึงจะเสนอตัวออกมาช่วยแต่ก็มีอาการหวาดกลัวอสูรอย่างเห็นได้ชัดซึ่งสิ่งนี้ทำให้เทพองค์อินต้องบอกให้หยุดก่อนและพระองค์ก็ได้นิ่งคิดว่าจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ส่วนฤทธีกับฤทธาก็ได้มีโอกาสนั่งฟังการประชุมของเทพองค์อินกับเหล่าเทวดาชั้นสูงและทั้งสองก็ได้รู้ว่าอาวุธสวรรค์นั้นอยู่ที่จอมยักษ์อสูรที่ชื่อว่าอสูรอัคคีซึ่งเป็นเจ้าอสูรที่ร้ายกาจมากและยากที่เทวดาองค์ไหนจะต่อกรได้นอกจากเทพองค์อินเท่านั้นเมื่อประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหล่าเทวดาก็แยกย้ายกันกลับแต่เทพองค์อินยังคงประทับนิ่งและมีสีหน้าแววตาครุ่นคิดส่วนฤทธีกับฤทธาที่นั่งอยู่ไม่ไกลนักก็ได้แต่มองหน้ากันและฤทธีก็ได้หันไปกระซิบถามฤทธาว่าตนอยากให้ฤทธาช่วยฤทธาจะสามารถช่วยได้หรือไม่ฤทธามีสีหน้าแปลกใจที่เพื่อนถามแบบนั้นแต่เขาก็ตอบอย่างไม่ลังเลว่าเขาจะช่วยทุกอย่างหลังจากนั้นฤทธีก็ได้เข้าไปคุยกับท่านองค์อินและเล่าแผนการของตนเองให้พระองค์ฟังเมื่อเทพองค์อินได้รู้แผนการของฤทธี
พระองค์ก็รู้สึกแปลกใจที่ฤทธีดูจะกระตือรือร้นอยากจะช่วยพระองค์ทั้งที่การเป็นเทวดาชั้นต่ำนั้นก็ย่อมมีเวทมนต์และกำลังที่น้อยกว่าเทวดาชั้นสูงอยู่แล้วข้ารู้ว่าเจ้ายักษ์อสูรมันจ้องจะเล่นงานพวกเราอยู่ถ้าพระองค์นำกำลังลงไปพวกมันจะเข้ามากำจัดเหล่าเทวดาและจะหาทางจัดการกับพระองค์ด้วยฉะนั้นข้าเห็นควรว่าไปกันน้อยองค์ก็จะง่ายในการจัดการกับยักษ์อสูรพะยะค่ะไม่นานหลังจากนั้นเทพองค์อินกับฤทธีและฤทธาก็ไปถึงถิ่นของเจ้ายักษ์อสูรและเวลานั้นก็เป็นเวลาค่ำตามที่ฤทธีคำนวณไว้พอดีฤทธานั้นดูตื่นเต้นมากส่วนฤทธีก็ดูไม่แตกต่างกันแต่เขาดูจะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้มากกว่าส่วนเทพองค์อินนั้นก็ได้แต่มองเทวดารับใช้ทั้งสององค์อย่างขำๆเพราะพระองค์รู้ดีว่าอสุรอัคคีนั้นทำอะไรพระองค์ไม่ได้อย่างแน่นอนมันแค่ต้องการจะท้าทายพระองค์ก็เท่านั้นเองในความเป็นจริงแล้วแค่พระองค์เอ่ยปากขออาวุธสวรรค์กลับคืนพระองค์ก็เชื่อมั่นว่าจะได้กลับคืนโดยที่ไม่ต้องรบรากันก็ได้แต่พระองค์อยากเห็นการช่วยเหลือของฤทธีที่ได้บอกแผนการไว้ทั้งหมดแล้วดังนั้นพระองค์เลยปล่อยให้เป็นไปตามแผนการทุกอย่างเทพองค์อินฤทธีและฤทธาได้เดินเข้าไปในถ้ำใหญ่ที่เป็นที่พักของอสุรอัคคีเมื่อไปถึงทั้งสามก็เห็นร่างอันใหญ่โตของยักษ์อสุรอัคคีกำลังนอนหลับอยู่และมีพระขันสีทองวางอยู่ใกล้ๆฤทธีก็เริ่มแผนการขึ้นทันทีเขาหันไปพยักหน้าให้กับฤทธาหลังจากนั้นฤทธาก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กับยักษ์อสุรอัคคีที่นอนหลับอยู่แล้วเขาก็เดินไปที่พระขันเพื่อที่จะหยิบออกมาแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อยักษ์อสุรอัคคีได้กระแอมออกมาและพลิกตัวมาทางฝั่งที่พระขันวางอยู่ฤทธาทั้งตกใจทั้งตื่นเต้นจนยืนนิ่งขึงอยู่กับที่แต่สักพักยักษ์อสุรอัคคีก็หลับไปอีกครั้งฤทธาที่ยืนมองอยู่ก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกหลังจากนั้นเขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปเพื่อที่จะหยิบพระขันแต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงักเพราะพระขันทองได้ถูกยักษ์อสุรอัคคีจับไว้และด้ามพระขันก็อยู่ในมืออันหนาใหญ่ของยักษ์อสุรอัคคีฤทธานั้นได้แต่ครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดีจนฤทธีได้เดินเข้าไปสมทบและเขาได้กระซิบบอกให้ฤทธาแปลงกายเป็นมดคันไฟฤทธาก็ยิ้มออกมาแล้วทำตามที่เพื่อนบอกทันทีฤทธาที่กลายเป็นมดคันไฟได้ไต่ไปบนข้อมือของยักษ์อสุรอัคคีและกัดเข้าทันทีฝ่ายอสุรอัคคีก็สะดุ้งจนมือหลุดจากพระขันมันยกมือขึ้นเกาเมื่อฤทธีเห็นแบบนั้นเขาก็รีบเดินเข้าไปเพื่อที่จะหยิบพระขันออกมาแต่ยักษ์อสุรอัคคีก็ลืมตาขึ้นและเมื่อมันหันขวับมามันก็เห็นนางฟ้าสาวสวยองค์หนึ่งยืนถือพระขันอยู่และมีท่าทางหวาดกลัวฤทธีเองที่แปลงกายเป็นนางฟ้าสาวสวยเพราะเขารู้ดีว่าเจ้ายักษ์ตนนี้บ้าผู้หญิงเป็นที่สุดอย่างไรเสียเขาก็จะยังคงไม่ถูกฆ่าในตอนนี้อย่างแน่นอนถ้ายังคงอยู่ในร่างของหญิงสาวเจ้าช่างสวยงามเหลือเกินนี่ท่านองค์อินสิ้นคิดเสียแล้วหรือถึงได้ส่งนางฟ้าโฉมงามมาขโมยพระขันกลับไปในขณะที่อสุรอัคคีกำลังเกี้ยวพาราสีฤทธีในร่างนางฟ้าอยู่นั้นฤทธีก็มองเลไปที่ฤทธาและส่งสัญญาณให้หลังจากนั้นฤทธาที่เป็นมดคันไฟก็ไต่เข้าไปในกางเกงของอสุรอัคคีและไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมั่นใจว่าถึงจุดสำคัญแล้วมดคันไฟตัวใหญ่ก็กัดจนจมเขี้ยวแล้วอสุรอัคคีก็ร้องลั่นออกมามันลุกขึ้นกระโดดเหยงๆและพยายามจะคว้าพระขันคืนแต่ฤทธีรีบวางพระขันลง
และแปลงกายเป็นยุงตัวใหญ่บินสูงจนถึงลูกตาของเจ้ายักษ์เขาใช้ปากแหลมๆเจาะเข้าไปที่ลูกตาอันปูดโปนนั้นจนอสุรอัคคีร้องลั่นอีกครั้งหลังจากนั้นฤทธีก็รีบแปลงกายเป็นเห็บไต่ซอกซอนเข้าไปในรูหูของมันและกัดแทะไปเรื่อยๆเจ้ายักษ์ทั้งเจ็บที่หว่างขาส่วนลูกตานั้นก็ทั้งคันทั้งเจ็บจากพิษของยุงร้ายแถมยังเจ็บปวดในรูหูอีกมันกระโดดเหยงๆอยู่อย่างนั้นฝ่ายฤทธาก็ได้กลายร่างอีกครั้งคราวนี้เขาได้กลายเป็นหนอนตัวใหญ่ที่ดูแล้วน่าขยะแขยงและมีพิษสร้างความคันอย่างร้ายกาจฤทธาที่กลายเป็นหนอนได้ไต่ไปมาอย่างรวดเร็วจนทั่วตัวของอสุรอัคคีและทำให้มันทั้งคันทั้งปวดแสบปวดร้อนแถมเห็บตัวใหญ่ที่อยู่ในรูหูก็ยังติดหนึบอยู่อีกซึ่งเอานิ้วแคะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกถึงแม้ตอนนี้ดวงตาจะเริ่มมองเห็นได้ชัดขึ้นแต่ก็ยังเจ็บอยู่และที่วางขาอาการปวดก็ยังไม่หายไปจนอสุรอัคคีรู้สึกทนไม่ไหวกับอาการเหล่านั้นมันเลยวิ่งเตลิดออกไปแล้วกระโดดลงไปในมหาสมุทรจนเกิดเสียงดังตูมใหญ่จมหายไปในมหาสมุทรนั้นเมื่ออาวุธสวรรค์ได้กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วพระองค์อินทร์ก็ได้เรียกเทวดาและนางฟ้าทั้งหมดให้มาร่วมชุมนุมกันพระองค์ได้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าพระองค์นั้นจงใจให้เกิดขึ้นเพราะพระองค์ต้องการจะทดสอบว่าเหล่าเทวดานั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีใครกล้าออกความคิดเห็นและจะมีใครกล้าเสี่ยงออกไปจัดการกับยักษ์อสุรอัคคีหรือเปล่าสุดท้ายแล้วข้าก็ไม่เห็นว่าเทวดาชั้นสูงที่มีอิทธิฤทธิ์มากพอจะกล้าจัดการกับเรื่องนี้กลายเป็นว่าเทวดาชั้นต่ำอย่างเทวดารับใช้ทั้งสองนี้เป็นผู้จัดการให้แก่ข้าและจัดการกับอสูรอัคคีด้วยอิทธิฤทธิ์ที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยแต่ก็สามารถช่วยข้าได้และนำอาวุธกลับมายังที่เดิมเทพองค์อินทร์กล่าวชื่นชมและยกย่องฤทธีกับฤทธาและแต่งตั้งให้ทั้งสองกลายเป็นเทวดาชั้นสูงอีกทั้งยังประทานอิทธิฤทธิ์มากมายเพื่อไว้ป้องกันสวรรค์แต่ฤทธีไม่ขอรับไว้และขออยู่ในสถานะเทวดาชั้นต่ำเป็นเทวดารับใช้เทพองค์อินทร์ต่อไปทำไมล่ะฤทธีทำไมเจ้าไม่รับไว้เราจะได้ไม่ต้องเป็นเทวดาชั้นต่ำตอกต่อยอย่างที่เทวดาชั้นสูงเขาดูถูกเราไงแม้เราจะเป็นเทวดารับใช้เหมือนเดิมแต่ต่อไปนี้เราจะไม่เป็นเทวดาตอกต่อยและจะไม่มีใครกล้าดูถูกเราแล้วเชื่อเถอะฤทธาทั้งฤทธีและฤทธาก็ยังคงเป็นเทวดารับใช้องค์อินทร์ต่อไปแต่เป็นเทวดารับใช้ที่เมื่อจะไปที่ใดบนสวรรค์ก็มีแต่เทวดาและนางฟ้าในทุกชนชั้นให้ความยำเกรงและนับถือและเหล่าเทวดากับนางฟ้าในทุกชนชั้นก็ได้ปรับปรุงตนเองโดยให้ความสนใจและให้เกียรติเทวดารับใช้มากขึ้นทั้งหมดหันมาใส่ใจซึ่งกันและกันและช่วยกันดูแลสวรรค์นับตั้งแต่นั้นมา